สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการ The Explorer รายการที่จะทำให้คุณไม่ต้องพูดว่ารู้งี้ลงทุนดีกว่าพบกับผมปณิธานศรีอินทร์ฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์ TMBAM Eastspring เช่นเคยครับพี่ไกรพงษ์สันยอดเมืองเจริญของเราผู้อำนวยการฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์ TMBAM Eastspring แกสวัสดีครับสวัสดีครับน้องปั้นอยู่ที่ไหนครับเซ็นทรัลเวิลด์ป่ะครับอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับมารับเทศกาลรถติดใช่ไหมเป็นช่วงเวลาที่น้องๆเปิดเทอมนะวันแรกสัปดาห์นี้แล้วก็ฝนตกนะรวมถึงจะมีอีเวนต์สำคัญใช่ไหมพี่ไกรในกรุงเทพสัปดาห์นี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาดีเบตอะไรนะก็เป็นรายการให้ความรู้ด้านการลงทุนเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็อย่างที่ทุกท่านอาจจะเห็นไปแล้วนะครับก็จะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปพบกับทั้งสองท่านนะครับอยากจะให้พี่ไกรเกริ่นสักนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องอะไรกันครับผมก็เราจะลิงก์จากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับถ้าเกิดใครติดตามเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องหุ้นโลกใช่ไหมครับก็คือจริงๆแล้วกองทุนหุ้นโลกที่เรารู้จักกันนะมันก็มีทั้งกองทุนที่เป็น active fund นะครับก็คือเราลงทุนแล้วก็เชื่อมือของผู้จัดการลงทุนนะครับแล้วก็พอเอาเงินไปให้ผู้จัดการลงทุนนะครับผู้จัดการลงทุนก็เอาไปลงหุ้นนะครับที่เขามองว่ามีปัจจัยพื้นฐานที่ดีนะครับมีมูลค่าไม่แพงนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเงินลงทุนของเราก็จะเติบโตไปนะครับอันนี้ก็จะใช้ฝีมือของผู้จัดการกองทุนเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีอีกกองประเภทนึงที่เป็นพวก passive fund นะครับก็คือลงทุนตามดัชนีนะครับก็อันนี้ก็คือเราลงทุนไปแล้วนะครับเราก็ได้ผลตอบแทนเกาะกับดัชนีหุ้นโลกไปนะครับซึ่งโดยเฉลี่ยนะครับผลตอบแทนนะครับจากการลงทุนในพวก active fund เนี่ยมันก็จะสูงกว่า passive fund โดยปกตินะครับซึ่งอย่างกองทุนหุ้นโลกที่เรามีอยู่ในพอร์ตเนี่ยก็จะมี global quality growth นะครับแล้วก็ global capital growth นะครับซึ่ง2กองเนี้ยก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถที่จะชนะตัวดัชนีหรือว่า global index ตรงนี้ได้อยู่ประมาณสัก 4-5% ต่อปีนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับทีนี้วันนี้ก็เลยเรามาจับลึกกันนะครับว่าตัว global capital growth นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำไมเขาถึงทำ performance ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของผลกระทบนะครับจากเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นเรื่องของตัวเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการล็อกดาวน์ในประเทศต่างๆนะครับแล้วก็เริ่มมีทีท่าที่จะ reopening นะครับซึ่งผู้จัดการลงทุนพวกนี้เขามองเห็นเรื่องของโอกาสหรือความเสี่ยงยังไงบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือผู้จัดการลงทุน2ท่านนี้นะครับก็คือเขาเป็นสไตล์เรียกว่า bottom up นะครับเป็น pure bottom up นะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ให้นึกถึงพวก Warren Buffett นะครับก็คือเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของปัจจัยทางแมคโครมากนักนะครับเขาจะเน้นเรื่องของการคัดเลือกหุ้นนะครับที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดีนะครับมูลค่าที่แพงนะครับมูลค่าไม่แพงแล้วก็ถือไปยาวๆครับนี่ก็อยากจะชวนคุณผู้ชมนะครับมาฟังรายละเอียดของกองทุนนี้กันเพราะว่าโดยหลักการนะครับแล้วก็วิธีการคัดสรรของกองนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นแบบpure bottom up แบบ pure VI กันเลยนะครับค่อนข้างที่จะมีหลักการนะครับแน่นหนานะครับก็สามารถที่จะปรับเอาไปใช้นะครับในการลงทุนส่วนบุคคลบางส่วนได้ด้วยนะครับเพราะว่าถือว่ามีเรื่องของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในการคัดสรรหุ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็อาจจะแนะนำนะครับ guest speaker 2 ท่านเลยวันนี้นะครับผมก็เรียนเชิญนะครับทั้ง2ท่านนะครับ let me introduce นะครับ Mr. Paul Williams นะฮะ Head of International Distribution จากPolen Capital นะครับผม and Mr. Simon Gregory นะครับinvestment specialist นะครับจาก Polen Capital Good evening Paul and Simon Good evening Good evening. Thank you very much. It's an absolute delight to be here. We're looking forward to speaking to you about the Amundi Polen Fund, and I hope we have lots of questions. But thank you. Okay, and thank you very much. It's appreciated with us as well. ก็วันนี้นะครับรายการจะเป็น2ภาษานิดนึงแต่ไม่ต้องกังวลนะครับก็หลังจากที่ทั้ง2ท่านนะครับได้ให้ความรู้เราก็ผมกับพี่ไก่ก็จะแปลให้ฟังด้วยนะครับแต่ว่าถ้าฟังไม่ทันจริงๆก็ถือว่าฟังสำเนียงเพราะๆนะครับจากฝั่งอังกฤษไปละกันนะครับ Okay, let's start with the first questions. Simon, what is your view about the inflation, Fed action, also the global growth right now? Yes, well, firstly, thank you very much for your kind invitation. Great to be here, and I'll do my level best to answer your questions. And I think on that very big topic, it's very clear that right now there are quite a few external pressures that are weighing on, I would say, pretty much every company and every business globally. And these are likely to present a challenge to these businesses over the coming months and quarters. And I think when you look at interest rates and inflation, they are effectively
two sides of the same coin. However, they do have slightly different impacts on companies. I think if we look at interest rates first, rising interest rates are clearly impacting the cost of borrowing for individuals, for countries, and also for companies. One of Poland Capital's non-negotiable 5 fundamental guardrails is to only invest in companies that have either low levels of debt or, preferably for us, no debt on their balance sheet. And this is very important because we don't want to invest in companies that are reliant on the debt markets to keep their businesses alive or developing. And when you hit a period of rising interest rates, companies will have to divert increasing amounts of cash flow to finance their either coupon payments or their interest payments on fixed or floating rate debt. And this is not productive activity for us. When we look at the inflationary side of the equation, clearly many companies and individuals are tackling inflation for the first time in a very long time. And what we like to do is invest in businesses that have essentially inbuilt resilience against things such as inflationary impacts. And there are a number of ways that we look to do that. Firstly, we look to invest in companies that have very strong brand names. And in our current global portfolio, 2 names I think that would be good evidence of that are LVMH, Louis Vuitton, and also Nike. Both companies have very strong brand presence at slightly different ends of the consumer spectrum. But what that means is with a strong brand name, you are able to either maintain your price margins or your profit margins, or you can gently increase them over time as well. And both companies have done a very good job of doing that. I think the second way you can defend your margin position is to provide your customers with effectively an essential good or an essential service. 2 companies I think stand out for me in that respect, and these are both companies that we hold in the portfolio right now, and that's Adobe and Microsoft. And they operate in a very similar way, providing software as a service for their customers. Adobe is by far and away the leader in providing software for the creative industries with its seamless suite of apps. And this is an essential tool for these businesses if you work in web design or advertising or the creative professions. These are essential tools to help you do your jobs. And it's unlikely that customers are going to go elsewhere. Adobe displays very high levels of recurring revenues, well in excess of 90% every year. Its customer base is very sticky because they love the product that Adobe delivers. And this gives Adobe a certain amount of pricing power. If we look at Microsoft, it's a company very familiar to many of us. Many people use Windows and the Office suite of apps to do either home activities or work activities. And many companies, pretty much most companies, use Microsoft's apps to help their employees be more productive. Alongside that, Microsoft has a dominant position in cloud provision via Azure Cloud, and companies are shifting much of their data, either internal data or customer external data, to the Azure Cloud. And it's unlikely, even if we start to hit a difficult period, that companies are going to be cancelling their subscriptions to Windows or to Azure. So there is a certain resilience there because these are the new tools to do work every day, and they're essential for many businesses. Companies can also start to change their business model. And I'll go back to Nike here and also to Adidas, both companies that we hold. And those companies are looking to change the way they sell their goods to customers, moving away from third-party retailers, such as, for example, Foot Locker, and selling more of their inventory either in their own branded stores or online direct to consumers. Clearly, this is a higher margin business because they're not paying away some of their margins to a third party to sell their goods. So they have that flexibility and that strength to be able to defend and slightly increase their margins. Finally, when we look at the other side of inflation, then that's input prices. And clearly input costs have been going up, both in terms of raw materials and labor, and also things such as shipping costs. Most, if not all of the companies we invest in do not rely on large inputs of raw materials, be that energy or sort of hard commodities in terms of metals and so on. These are clearly areas where prices have been rising rapidly.
we focus on companies whose principal input is human capital, hard work, intelligence, innovation. And whilst there have been price rises in terms of wages paid to workers, and that's still a pressure that's within markets, many of the companies that we hold have been experiencing this for quite some time, particularly those technology companies domiciled in Europe and the US, where there's been a lot of upward pressure on wages as companies compete for the very best software engineers, designers, web designers, programmers, and so on. And despite these upward pressures in wages, these companies have managed to be very successful. So they've got quite a long-term experience of that. So what we're looking to do overall is to combine all of these different companies into a portfolio of what we believe are simply the most competitively advantaged businesses worldwide. And if they maintain these competitive advantages, we think they will be in a very good position to weather some of the headwinds that are coming the way of every single company. Thank you, Simon. I think it's a quite interesting answer and completely key takeaways to get that. Let me translate into Thai. ก็คุณไซมอนนะครับผมได้ให้ key takeaway กับเรานะครับในแง่ของสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยอยู่2เรื่องอย่างที่ทุกคนทราบกันแล้วแหละนะครับก็คือในแง่ของเงินเฟ้อนะครับผมแล้วก็ในแง่ของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับเอาในแง่ของการขึ้นดอกเบี้ยก่อนแล้วกันนะครับในแง่ของการขึ้นดอกเบี้ยอย่างที่ทุกคนทราบกันถ้าดอกเบี้ยขึ้นเนาะในแง่ของต้นทุนนะครับการกู้ยืมต่างๆเนี่ยก็จะมีดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับแปลว่าบริษัทเนี่ยที่ถ้ามีการกู้เงินหรือว่ามีการออกหุ้นกู้ต่างๆมีต้นทุนสูงขึ้นนะครับเรื่องของกำไรเนี่ยก็จะกระทบแน่นอนเพราะฉะนั้นโดยหลักการเนี่ยถ้าคัดสรรนะครับหุ้นหรือว่าพอร์ตโฟลิโอในลักษณะที่เป็นแบบมีหนี้น้อยนะครับหรือว่าไม่มีหนี้เลยเนี่ยก็จะค่อนข้างปลอดภัยนะครับเกี่ยวกับการลงทุนของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็น key takeaway ที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับในส่วนที่2นะครับในแง่ inflation เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันก็คือเราหลีกเลี่ยงในสภาวะนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็เรื่องของการลงทุนในหุ้นก็จะค่อนข้างแพ้ทางเกี่ยวกับเงินเฟ้ออยู่แล้วนะครับแต่ว่าลักษณะของการคัดสรรนะครับหุ้นแนว bottom up เนี่ยที่จะผ่านในสภาวะเงินเฟ้อไปได้เนี่ยจริงๆก็จะมีอยู่4หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับ4เรื่องหลักๆอันแรกนะครับที่ทางคุณไซมอนได้นำเสนอก็คือในเรื่องของ branding นะครับถ้า branding แข็งแกร่งเนี่ยนะครับในลักษณะของการผลักราคานะครับให้มันสูงขึ้นหรือว่าขึ้นราคาเนี่ยผู้บริโภคก็ไม่ได้รู้สึกกระทบกระเทือนมากรวมถึงในแง่ของเซกเตอร์ของสินค้านั้นๆนะครับตัวอย่างที่ยกมาไม่ว่าจะเป็น LVMH นะครับอย่างหรือ Vuitton นะครับหรือว่าแบรนด์เนมที่อยู่ในเครือเขาทั้งหมดนะครับการผลักราคาขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้กระทบกลุ่มผู้บริโภคสักเท่าไหร่เนื่องจากผู้บริโภคเนี่ยก็จะมีกำลังซื้อเนี่ยที่มีการจับจ่ายในกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับหรือกระทั่ง Nike เนี่ยนะครับก็คือจะเห็นว่านวัตกรรมรองเท้าเสื้อผ้ากีฬาต่างๆเนี่ยก็จะมีการขึ้นราคาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนกีฬาแฟนฟุตบอลแฟนบาสหรือว่าพวกรองเท้าวิ่งเนี่ยก็จะมีคนที่จะซื้อหาอยู่หรอกนะครับเพราะพวกนั้นก็จะมีเรื่องของผลตอบแทนที่ไม่ได้แผ่วสักเท่าไหร่เนื่องจากรายได้เขาสามารถที่จะขึ้นราคาแล้วก็ผลักไปสู่ผู้บริโภคได้นะครับจุดต่อมาที่น่าสนใจนะครับก็คือในแง่ของบริษัทนะที่เกี่ยวข้องนะครับกับการที่มีการใช้งานอยู่ทุกวันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ IT หรือว่าดิจิทัลนะครับตัวอย่างที่ทางคุณไซมอนยกมาก็จะเป็นเรื่องของ Adobe แล้วก็ Microsoft นะครับ Adobe เนี่ยก็คือจะมีรายได้นะครับที่เป็นเรียกว่ารายได้ที่สม่ำเสมอหรือว่า recurring income เนี่ยนะครับอยู่อย่างต่อเนื่องประมาณ 90% เลย Adobe ถ้านึกง่ายๆเร็วๆก็คือจะมี Adobe Photoshop ใช่ไหมรวมถึง PDF อันนี้ทุกคนใช้กันอยู่ทุกวันถ้าไปดูในแง่ของรายได้ของบริษัท Adobe ก็จะค่อนข้างเติบโตอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ Microsoft เนี่ยทุกคนก็หลับตาก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามีการใช้งานอะไรกันอยู่บ้างนะครับ Windows แล้วก็ใช้กันทุกวันใช่ไหมในแง่ของ Cloud เนี่ยก็จะมีการใช้ในตัว Azure เนี่ยเป็นหลังบ้านของหลายๆบริษัทรวมถึงชีวิตประจำวันของเราด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ใช้งานเกี่ยวกับเกมมิ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับทาง Microsoft นะครับอย่างตัว Xbox หรือว่าที่เพิ่งซื้อมาก็ Activision Blizzard ใช่ไหมฮะในขณะเดียวกันหลายๆคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะก็ได้ใช้งานเซอร์วิสที่อยู่ under Microsoft อย่าง LinkedIn ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราใช้งานกันแทบทุกวันนะครับอีก2ข้อนะครับที่ค่อนข้างจะเป็น key takeaway สำหรับกิจการที่จะผ่านสภาวะของเงินเฟ้อไปได้นะครับอันที่3เนี่ยก็คือในแง่ของ business model ถ้ามันมีการปรับตัวอยู่ตลอดหรือว่ามีการเปลี่ยนนะครับให้เข้ากับสถานการณ์เนี่ยตัวอย่างที่ยกมาก็จะเป็นNike Adidas ก็อาจจะมีพวกomnichannel นะครับที่สามารถที่จะขายออฟไลน์ก็ได้ออนไลน์ก็ได้นะครับแล้วก็แบรนด์ก็แข็งแกร่งอีกก็สามารถที่จะทำให้กิจการเนี่ยสามารถโตอย่างสม่ำเสมอไปได้ผ่านสภาวะนี้ไปได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับที่มีการยกมาก็คือในแง่ของ input นะครับคำว่า input ก็คือในแง่ของต้นทุนต่างๆนะครับซึ่งถ้าเป็นบริษัทที่
มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของต้นทุนพลังงานเยอะหน่อยนะครับหรือว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์สิ่งนี้เนี่ยก็อาจจะกระทบต้นทุนแล้วก็กำไรของบริษัทได้นะครับทำให้เรื่องของราคาหุ้นหรือผลตอบแทนเนี่ยอาจจะตกลงได้เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้ามองด้านตรงข้ามนะครับก็คือในแง่ของบริษัทที่ไม่ได้มีต้นทุนเกี่ยวกับพลังงานนะครับหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์มากนักนะครับก็จะทำให้กำไรเนี่ยสามารถโตได้สม่ำเสมอนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการคัดสรรเกี่ยวกับวงการ IT นะครับก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องของต้นทุนพวกนี้มากนักนะครับแม้ว่านะครับจะมีต้นทุนเกี่ยวกับเรื่องของค่าแรงของแรงงานฝีมือนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับหรือว่าคนที่เก่งๆเกี่ยวกับวงการ IT เนี่ยก็จะมีค่าตัวที่ค่อนข้างแพงอยู่แล้วแต่จริงๆมันก็ไม่ได้เพิ่งแพงในช่วงเงินเฟ้อใช่ไหมก็คือเขาแพงมาตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถือว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้น2ข้อตรงนี้เนี่ยที่คุณไซมอนได้ยกตัวอย่างให้เรามาก็ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์นะครับที่จะเอาไปคัดสรรนะหุ้นรายตัวในการลงทุนได้เช่นกันนะครับผมน่าสนใจมากๆเลยครับน้องปันนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับในส่วนของตัวดอกเบี้ยแล้วก็ตัวเงินเฟ้อนะครับคราวนี้ก็จะเป็นท็อปิกที่หลายคนอยากรู้นะครับก็คือเป็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับทีนี้ทางผู้จัดการลงทุนเขามีมุมมองยังไงนะครับแล้วก็วิธีการวางพอร์ตของเขาให้สามารถที่จะฝ่าฟันวิกฤตตรงนี้ไปได้ทำได้ยังไงนะครับก็เดี๋ยวขอถามเขาอีกทีนะครับSimon, the next question is what is your view on the conflict between Russia and Ukraine and what is the investment implication to the portfolio? Yeah, thank you. Well, I think first and foremost, at a human level, the conflict is a tragedy, and I think everybody hopes that it resolves itself sooner rather than later, and that people can go back to some sort of normal lives. Looking at it from an investment perspective, our portfolio is very well insulated, we believe. We hold no direct exposure to Russia, i.e. we don't invest in any Russian domiciled companies or companies that have their business based in Russia. However, we do obviously invest in a broad global portfolio, and many of these are big household names that have exposures in Russia. The Russian market was not particularly large prior to the invasion. I think it was about 1.8% of global GDP. And most of that was focused on the production and extraction and distribution of energy, particularly fossil fuels. And these are companies that we are unlikely to invest in, given their business model and the inherent cyclicality in those business models. Some of our companies, as I said, do have exposure in Russia. Probably the two with the most are Visa and MasterCard, the global credit card processors. But even there, the exposure was significantly less than 5% of their annual revenues. So whilst this will be a near-term detriment to these companies and their earnings, we don't think that we are excessively exposed to the Russian market, nor to companies that generally deal with Russia. And in that vein as well, I would include financials. We don't hold any banks in the portfolio, so we've not had any direct banking exposure or lending exposure to the Russian market. I think more broadly, conflicts such as these reduce risk appetite more generally, and people are less likely to invest in more sort of long-term growth type opportunities. So we certainly hope that this conflict concludes. However, we do believe, and I'll say this many times, that we have a portfolio of very resilient businesses that we believe will be able to prevail and drive returns, drive earnings over the long term. Thank you so much, Simon. That is very clear answer. Let me try to translate in Thai. ก็คุณไซมอนนะครับก็กล่าวถึงนะครับว่าจริงๆแล้วคอนฟลิกต์นะครับระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยก็สร้างความเสียหายนะครับให้กับโลกของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดนะครับก็จะทำให้หลังจากเนี้ยพวกเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยก็น่าจะเติบโตได้ช้าลงนะครับแต่ทีนี้คนเล่นเองนะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วพอร์ตของเขาเนี่ยได้รับผลกระทบเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามาดูหุ้นในพอร์ตของเขานะครับบริษัทที่ลงทุนจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีการเข้าไปจดทะเบียนนะครับหรือมีรายได้จากประเทศรัสเซียโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ค่อนข้างหายห่วงไปนะครับแล้วเขากล่าวถึงนะครับว่าจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าเรามาดู GDP ของรัสเซียทั้งหมดนะครับถ้าคิดเป็น GDP ทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ 1.8% เท่านั้นนะครับก็ถือว่าตัว GDP ของรัสเซียเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้น impact ต่อทั่วโลกเนี่ยก็ยังไม่ได้
ไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบริษัทที่สร้าง GDP ให้กับประเทศของรัสเซียเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มของพลังงานน้ำมันต่างๆนะครับซึ่งตัวพลเล่นเองนะครับตามที่บอกไปเวลาเขาลงทุนเนี่ยเขาจะเลือกบริษัทที่ตามที่น้องปั้นบอกไปนะครับว่าสามารถที่จะรับรู้รายได้นะครับตลอดทางนะครับแล้วก็มีความสามารถในการแข่งขันสูงนะครับก็จะเป็นพวก Nike Adidas นะครับพวก Microsoft Adobe นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ถือครองพวกหุ้นกลุ่มพวกพลังงานหรือว่ากลุ่มการเงินนะครับที่มองว่าเป็นกลุ่มของ cyclical หรือว่าขึ้นลงตามสภาวะเศรษฐกิจขนาดนั้นนะครับก็ตอนนี้ที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับแล้วก็มีสาระที่ไปสู่ประเทศรัสเซียเนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีแค่2ตัวเท่านั้นนะครับก็คือตัว Mastercard แล้วก็ Visa นะครับลองนึกภาพพอร์ตของเขาเนี่ยที่เขาถือครองอยู่ทั้งหมดนะครับหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยจะมีรายได้จากทั่วโลกนะครับแล้วก็มีส่วนใหญ่ก็จะไม่มีสาระโดยตรงกับตัวรัสเซียนะครับมี Mastercard กับ Visa เนี่ยมีสัดส่วนรายได้จากรัสเซียอยู่ประมาณสูงสุดประมาณ 5% เท่านั้นนะครับก็ถือว่าพอร์ตโดยรวมเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วเขาก็บอกว่าช่วงนี้รัสเซียกับยูเครนเนี่ยทำให้เกิดภาวะตลาดผันผวนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะใช้จังหวะพวกนี้ในการเข้าไปลงทุนนะครับแล้วก็ถือครองระยะยาวเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถได้เปรียบเรื่องของต้นทุนนะครับแล้วก็ได้หุ้นดีๆเข้าพอร์ตลงทุนครับครับผมวิกัยอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับไม่แพ้ในสถานการณ์ส่วนของรัสเซียยูเครนนะครับก็คือสถานการณ์ของโควิดนะครับซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยก็เห็นว่ามีการเปิดประเทศแล้วก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่กระตุ้นเศรษฐกิจค่อนข้างจะชัดเจนรวมถึงประเทศไทยเองนะครับเพราะว่าการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็มีการจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็จะกลับไปในส่วนที่จะเป็นเศรษฐกิจก่อนระดับโควิดได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าโอเคของเราเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะเพราะว่าทางฝั่งจีนก็อาจจะยังไม่ได้เปิดเข้ามาซะหน่อยนะครับผมlet's back to Simon let's ask about the COVID situation right now anything back to normal situation or nearly normal already yet Oh, okay. Gosh, back to normal. I think back to normal with regard to COVID probably depends on where you are living in the world. Where I come from in the UK and much of northern Western Europe and the US seems to have sort of moved to a transition phase out of COVID, and economies are open again. People are traveling, and we seem to feel like it has passed. I think if you compare that with China, a very different situation where China has had to reimpose very, very strict lockdowns across much of the country. So there is a very different global picture. What we know in China is that clearly these lockdowns are very severe and they're starting to feed through into supply chains. Both two companies that have been suffering from this very much, companies in the news, Apple and Tesla. And that's been disrupting their supply chain and their ability to distribute their products to consumers. Neither company we actually own in the portfolio, just for completeness. I think more structurally, when we look at COVID as a 2 to 3 year cycle that we've been in so far, it's very clear that COVID changed the sort of revenue and earnings and demand profile for companies, either on the upside, where some companies accelerated their earnings and their growth through COVID. And I think two good examples of companies we hold, Amazon and Netflix, would be there as people stayed at home and bought more things online and watched more streaming TV. And then there's companies where COVID actually was a negative for their business model. And a couple of companies I mentioned earlier, Visa and MasterCard, they saw a pretty much complete collapse in one of their most profitable business lines, which is cross-border processing of transactions, as nobody was allowed to travel, particularly not to travel to other countries and spend in other currencies. So I think what we need to think about is how much has this COVID either sort of pulled forward or pulled backwards for our companies, disrupted the long-term growth prospects for those businesses. Where we're comfortable that this is a temporary phenomenon and that the long-term thesis is in place and effectively things will settle down and we can get back to some sort of normality, then we're very comfortable. If we felt that the COVID situation had structurally changed the competitive market or the dynamics for a business, then we might have to think differently, but we're not thinking that right now about any companies within our portfolio. One thing I would say, you. Sorry, just finally, where we have seen multiples either
contract or expand on the COVID issues, we have looked to rotate capital within our portfolio, taking advantage of selling companies or selling some of our holding in companies that have done well, and then rotating that into companies that have seen a share price decline, only where we see that long-term thesis intact. Thanks. Okay, yeah, it's quite interesting that you add on about the answer, and I agree with that. Let me translate into Thai. คุณไซมอนนะครับก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วในสถานการณ์โควิดเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันเนาะก็คือจริงๆแล้วมันขึ้นกับว่าเราอยู่ที่ไหนหรือว่าเป็นสถานการณ์ของที่ไหนนะครับเนื่องจากว่ามันค่อนข้างชัดเจนว่าทางฝั่งยุโรปหรือว่าทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาก็มีการเปิดประเทศไปแล้วนะครับแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตค่อนข้างจะปกติแล้วนะครับการใส่แมสหรือว่าการทำกิจกรรมนะครับในกลางแจ้งต่างๆเนี่ยก็กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทางฝั่งเอเชียของเราก็ต้องเรียกว่าค่อยๆ reopen ใช่ไหมครับพี่ไก่ก็คือมีการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามายังมี PCR บางส่วนนะครับบางประเทศรวมถึงบางเกณฑ์ของบางที่ก็อาจจะยังไม่ได้สามารถที่จะเข้าแบบเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าก็ถือว่าง่ายขึ้นกว่าในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะครับแต่ในขณะเดียวกันทางฝั่งจีนนะครับอย่างที่ทราบกันก็คือนโยบายซีโร่โควิดเนี่ยอาจจะเริ่มเอาไม่อยู่ก็หลายๆที่ก็มีการล็อกดาวน์นะครับตามลำดับขึ้นมารวมถึงเกาหลีเหนือใช่ไหมฮะที่มีการติดเพิ่มล่าสุดเนี่ยก็วันนึงก็ทะลุเป็นล้านเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าจริงแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับมีเฟสหรือว่าพัฒนาการของสถานการณ์โควิดเนี่ยที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าก็ตามหลังกันไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมองดูว่ามีใครที่ได้ประโยชน์ตรงนี้หรือเสียประโยชน์ตรงนี้นะครับซึ่งในตัวอย่างที่คุณไซมอนได้ยกขึ้นมานะครับก็คือในช่วงโควิดเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เหมือนกับว่าผลประกอบการอาจจะผิดเพี้ยนนะครับไปจากปกติสักหน่อยนะครับก็จะมีคนที่ทั้งได้ประโยชน์นะครับแล้วก็เสียประโยชน์นะครับอย่างกลุ่มได้ประโยชน์ก็จะค่อนข้างชัดว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็น IT หน่อยดิจิทัลหน่อยนะครับตัวอย่างที่ยกขึ้นมาก็จะเป็นทาง Amazon นะครับหรือว่าทาง Netflix นะครับก็มีการล็อกดาวน์อยู่บ้านใช้สตรีมมิ่งนะครับก็อย่างที่พอทราบกันนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตMastercard Visa ก็อาจจะมีการslow down ลงไปนะครับแต่ว่าพอทุกอย่างกลับมาปกตินะครับ transaction การท่องเที่ยวเนี่ยกลับมาอะไรตรงนี้ก็อาจจะมีภาพที่ดีขึ้นได้นะครับแล้วก็ที่เสริมตอนท้ายแน่นอนว่าในเรื่องของการrotate นะครับเรื่องของเงินที่ลงทุนเนี่ยนะครับก็อาจจะหมุนจากกลุ่มเนี่ยที่มีการได้ประโยชน์นะครับหรือว่าขึ้นมาแรงในช่วงที่ผ่านมานะครับไปเต็มๆเนี่ยมาเป็นตัวที่ค่อนข้างจะแลกขาดก็ได้นะครับเพราะว่าหลายๆส่วนถ้านึกภาพตามง่ายๆก็คือกลุ่มที่เป็นท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับหลายๆส่วนเนี่ยก็ถือว่าอาจจะค่อนข้างกลับมานะครับในแง่ของ fundamental เนี่ยพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องราคาหรือ valuation เนี่ยกลับมาโอเคกำไรโอเคเนี่ยก็ถือว่าน่าดึงดูดนะครับที่จะลงทุนตรงนี้ครับผมพี่ไกลเหมือนเสียงหายนิดนึงครับดีไหมโทษทีครับเมื่อกี้นะครับน้องปั้นก็พูดถึงเรื่องของตัวโควิดล็อกดาวน์นะครับในประเทศจีนกันนะครับก็ตอนนี้หลายคนก็นอกจากเรื่องโควิดล็อกดาวน์นะครับหลายคนบอกเฮ้ยเศรษฐกิจจีนมันจะฟื้นได้หรือเปล่านะครับแล้วก็มาตรการของภาครัฐที่มาควบคุมเรื่องของกลุ่ม Big Tech เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองมาถามทางตัวคนเล่นกันนะครับก็next question what are your view on China in terms of the GDP growth forecast and government anti-monopoly policy and what is your implication for the portfolio? Right. Okay. If you look at China government policy, Chinese GDP, we do not believe that we have any ability to predict the level, what's coming out of the Chinese government or the path of Chinese GDP. We do not like to take top-down predictions within our portfolios because we don't believe that's an area where we have any particular skill. What we need to make sense of and be mindful of, however, is how does the macro, the broader environment affect our companies from a bottom-up basis, i.e., how does it affect our companies' ability to sustainably grow their earnings over a long period? And it's clear that some of the things that the Chinese government has been doing has impacted the landscape for a number of companies. To give you two examples within our portfolio, up until July last year, we held both Alibaba and Tencent, and they were great holdings for us within the portfolio. When the Chinese government made the decision to limit the for-profit education area and also limit juvenile access to computer games, for us, this
was likely to start to soften or impact the ability for these companies to continue to grow their earnings at a level that we were comfortable with. So we exited both positions. And indeed, Tencent reported last night and explicitly mentioned the impact that this was having on their ability to grow earnings. So what we have to do is be able to make sense of the macro environment and then factor that into our own modeling from a bottom-up basis, rather than trying to make sort of long-term top-down predictions, which is a very, very hard business. Thank you so much. Let me try to summarize it Thai. จริงๆแล้วตามที่เกริ่นไปตอนแรกครับคนเล่นทางคุณไซมอนนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วตัวคนเล่นเองเนี่ยเขาใช้เรื่องของการวิเคราะห์หุ้นนะครับจากทาง bottom up เป็นหลักนะครับก็คือเขาจะไม่พยายามที่จะ forecast นะครับหรือว่าพยากรณ์เรื่องของเศรษฐกิจนะครับว่าหลังจากเนี้ยอย่างของประเทศจีนหรือว่าของทั่วโลกเนี่ยจะมีการเติบโตมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่สิ่งที่เขาให้ความสนใจเนี่ยก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทนะครับแต่ละบริษัทที่เขาสนใจนะครับแล้วเขาก็เอาเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจนะครับอย่างเรื่องของนโยบายภาครัฐของจีนนะครับเข้ามา factor in นะครับในเป็นปัจจัยหนึ่งในการวิเคราะห์หุ้นของเขานะครับซึ่งเขายกตัวอย่างมานะครับว่าอย่างก่อนหน้านี้เขามีการถือครองหุ้นอาลีบาบานะครับหลายคนก็รู้จักก็คือทำเกี่ยวกับธุรกิจของ e-commerce นะครับที่โด่งดังในประเทศจีนนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือ Tencent นะครับเป็นผู้ผลิตเกมนะครับแล้วก็จัดจำหน่ายรายใหญ่นะครับของโลกเลยนะครับซึ่งทั้ง2บริษัทเนี้ยก็ถูกรัฐบาลจีนเนี่ยเข้ามาควบคุมนะครับอย่างตัว Tencent เองเนี่ยเขาก็รัฐบาลจีนก็จะมีการควบคุมนะครับว่าให้เด็กเนี่ยเล่นตามจำกัดชั่วโมงการเล่นของเด็กนะครับก็คุณไซมอนเองนะครับก็บอกว่าหลังจากที่มีมาตรการพวกนี้ออกมานะครับเขาประเมินว่าบริษัทเนี่ยอาจจะมีเรื่องของตัวการเติบโตของรายได้แล้วก็กำไรนะครับของธุรกิจเนี่ยเริ่มจะน้อยลงนะครับก็อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับว่าถึงแม้ว่าเขาถือหุ้นตัวนี้มานานมากนะครับตั้งแต่น่าจะหลายปีที่ผ่านมานะครับแต่สุดท้ายเขามาขายตอนเดือนกรกฎาคมปี 2021 นะครับก็มีการขายทั้งหุ้นทั้ง2ตัวออกไปนะครับเพราะว่าจากเรื่องของรัฐบาลที่เขามาควบคุมนะครับที่จะ impact เรื่องของตัว bottom line นะครับก็คือเรื่องของกำไรของบริษัทจะต่ำลงนะครับก็สุดท้ายนี้ครับเขาก็พูดนะครับว่าไม่ว่าเศรษฐกิจนะครับทั่วโลกจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือการวิเคราะห์บริษัทนะครับแล้วก็ดูว่าปัจจัยภายนอกมากระทบเกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานของบริษัทมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะเป็นจุดที่ทำให้เขามีการขายออกไปนะครับหรือซื้อกลับเข้ามาใหม่นะครับประมาณนี้ครับผมอย่างที่พี่ไกได้สรุปให้เราฟังนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับถึงการได้ประโยชน์นะครับของมันนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์จีนนะครับก็คือค่อนข้างที่จะ forecast ยากนะครับเพราะฉะนั้นการ bottom up นะครับก็อาจจะมีประโยชน์นะครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะหลบเลี่ยงนะครับหุ้นที่ลงแรงหรือว่าตกหนักได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็เอาไปปรับใช้ได้นะครับแต่เสียดายนิดนึงนะครับอันนี้จริงๆเพิ่งดูข่าวล่าสุดมาซีเกมใช่ไหมก็จะมีการแข่ง e-sport ด้วยนะครับPUBG เนี่ยนะครับก็จะเป็นซีเกมที่ทางไทยได้ไปแข่งด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นไตเติลหนึ่งนะครับที่อยู่ under Tencent นะถ้าทางจีนเขาไม่ได้เข้มข้นมากเนี่ยก็อาจจะได้ประโยชน์ก็ได้จากการแข่งกีฬาระดับนานาชาติตรงนี้นะครับโอเคกลับเข้ามาที่คำถามต่อนิดนึงแล้วกันนะครับผม let's back to Simon นะครับso it mean we select the stock that can pass through the cost to customer and have a low level of the debt we are going to survive in this situation about inflation right now I certainly hope we survive, but hope is not an investment strategy. And what we need to do is to make sure that our companies are continuing to deliver on the things and the areas that we believe they will deliver. And that's the day job for us to make sure that we're on top of our companies. And we did speak earlier about some of the things that we think are those inherent qualities in businesses that will enable them to survive through what could be a difficult period. And we think we have the most competitively advantaged businesses in the world, and they will be the ones that will be the strongest and prevail through good times and through maybe some tougher times, which may well be ahead. Okay, thank you very much about your answer. ก็อย่างที่ทราบกันนะครับก็ถ้าเราสามารถที่จะจัดสรรนะครับแล้วก็คัดสรรนะครับในแง่ของหุ้นที่จะลงอย่างด้วยหลักการที่เขากล่าวมาข้างต้นทั้งหมดเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะทำให้เราสามารถผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้นะครับแล้วก็หวังว่าจะผ่านไปในเร็ววันนะครับจากที่ทุกท่านเจอการทุกสินทรัพย์อยู่ตอนนี้นะครับผมก็เห็นด้วยเลยครับ
ก็ทีนี้หลายคนก็เริ่มสงสัยกันแล้วนะครับว่าทางผู้จัดการกองทุนที่มานะครับเขาบริหารกองทุนอะไรนะครับก็เฉลยแล้วกันนะครับก็คือตัว Amundi Polen Global Capital Growth นะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกนะครับถึงรายละเอียดของตัวกองทุนนะครับรวมไปถึงเรื่องของตัว investment process นะครับแล้วก็หน้าหุ้นของเขาเนี่ยมีการถือครองอะไรบ้างนะครับที่จะสามารถฟันฝ่านะครับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับรวมไปถึงสถานการณ์ที่เรียกว่าตอนนี้ความผันผวนของตลาดเนี่ยที่เยอะมากๆนะครับทีนี้ขอสรุปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวกองทุนนิดนึงนะครับก็กองทุนนี้นะครับโดยภาพรวมเนี่ยเขาจะมีการ target นะครับหุ้นการลงทุนเนี่ยอยู่ประมาณสัก 20-35 บริษัทนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยperformance ของกองทุนเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือช่วง5ปีย้อนหลังเนี่ยผลตอบแทนทำได้อยู่ประมาณสัก 12.5% นะครับแล้วก็สามารถ outperform ตัว MSCI World นะครับซึ่งเป็นดัชนีชี้วัดเนี่ยอยู่ที่ 3% ต่อปีนะครับในช่วง5ปีที่ผ่านมาซึ่งกองทุนนะครับได้รับรางวัล Morning Star 4 ดาวนะครับแล้วก็กองทุนไทยเนี่ยที่เราไปฟีดลงเนี่ยก็จะมี2กองทุนนะครับก็คือตัว TMB-ES-GCG Global Capital Growth นะครับแล้วก็ตัวธนาชาติ Eastspring Global Capital Growth นะครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับจากหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับน่าจะประมาณนี้ครับทั้งปันครับผม so เดี๋ยวคุณพอลเหงานะครับเชิญคุณพอลคุยสักนิดนึงนะครับ let's get back to คุณพอลนะครับ if we compare this fund to the benchmark and peers group how this fund could perform Yeah, absolutely. So we believe that the fund can demonstrate a strong risk return profile for investors who are prepared to invest over the long term. Historically, the fund has generated incredibly strong outperformance and with a lower volatility than the benchmark over a variety of different economic and market environments. As an example, over our 33-year history, we generally return 15% per annum in US dollar terms with a risk profile less than the broad market. As we have demonstrated, we do screen the available universe of companies based on these quality metrics, and combined, these metrics can eliminate well over 90% of the universe. And therefore, this tends to steer us towards certain companies and away from others. We will look different from the benchmark, and therefore there will be times when performance also differs from the benchmark. But that being said, these environments do tend to be short-lived. When the markets return to being fundamentally driven, we will see our strategy performing in line with our long-term experience and expectations. Compared to our peers, we would be considered a quality growth portfolio. However, the portfolio is compiled of companies generating real organic revenue growth. And we are therefore much more selective and valuation focused than many pure growth managers in the marketplace, which has meant that we have protected further on the downside than many of our peers. Okay, thank you, Paul. This can illustrate the picture as clear. ก็ let me translate into Thai ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นกันนะครับผมว่าเอาภาพใหญ่ๆเลยแล้วกันนะครับก็คือกองทุนของทาง Amundi Polen ตัวนี้เนี่ยนะครับภาพรวมก็คือทำได้ค่อนข้างที่จะดีกว่า benchmark นะครับทั้ง2แกนอย่างที่เห็นก็คือในแง่ของทั้งผลตอบแทนนะครับแล้วก็ในแง่ของความเสี่ยงนะครับก็สามารถที่จะจัดการได้ดีนะครับในกรอบที่ระยะยาวนิดนึงนะครับประมาณ3ปีกว่านะครับตรงนี้ซึ่งในภาพรวมก็คือว่าการ bottom up นะครับก็สามารถที่จะทำให้เขาสามารถคัดสรรนะครับหุ้นที่มีคุณภาพนะครับเข้าสู่พอร์ตได้นะครับซึ่งอย่างที่ว่าด้วยเกณฑ์ของทางAmundi Polen ตรงนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะกรองหุ้นนะครับกว่า 90% เนี่ยใน universe ที่เขาเอามาคัดสรรที่จะทำ portfolio เนี่ยออกไปได้นะครับนั่นแปลว่าไอ้ 10% ที่เป็นค่อนข้างครีมของเขาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมา score ranking แล้วก็จัดสรรนะครับหุ้นในพอร์ตของเขาเนี่ยจริงๆก็จะอยู่ประมาณ 20-30 ตัวนะครับแล้วก็จะเป็น portfolio ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็คัดสรรแบบคุณภาพมาซึ่งอย่างที่เขาเรียกนะครับ portfolio ของเขาเนี่ยจะมีลักษณะแบบ quality growth นะครับผมก็คือจะเน้นคุณภาพนะครับแล้วก็เน้นการเติบโตด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวในสไลด์ต่อไปเนี่ยเราจะเห็นว่าหน้าหุ้นของเขาเนี่ยมีความส่วนผสมค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็มีการเติบโตที่จะค่อนข้างดีอยู่นะครับผมก็
น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องของผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวต่อไปนะครับลองให้เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วหลายคนสงสัยนะครับว่าลงทุนชื่อAmundi Polenใช่ไหมครับตัวPolenเองเนี่ยเขาเป็นใครนะครับทำไมถึงสามารถบริหารจัดการกองทุนแล้วก็ performance ในระยะยาวทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็เดี๋ยวขอถามคำถามถัดไปนะครับCan I ask more question who is the Polen capital and what the fund achievement in the past? Absolutely, yeah. The history of Poland is as follows. So we were founded in 1979 and we have remained employee-owned as a company throughout our history. We are headquartered in Boca Raton, which is in Florida in the United States. And really, since our humble beginnings, we have increased our capabilities in a disciplined way, consistent with our overall mission of preserving and then growing client assets. We've evolved now into a global asset management firm that serves sophisticated investors around the world. We specialize and always have done in building high conviction, active portfolios that are highly selective and driven by rigorous fundamental research, offering a margin of safety during volatile markets. We offer our strategies through a variety of vehicles that can accommodate a broad range of clients' needs and objectives. Today, we manage $70 billion of client assets, and we have around 150 employees in the business. The global growth strategy is a high conviction portfolio made up of only the most competitively positioned, financially secure businesses. And over the long term, we anticipate portfolio generating a mid-teens returns in US dollar terms. And since inception, this has been the case, as well as providing significant benchmark and peer group outperformance. Thank you so much. That is very good performance. Let me try to translate in Thai. คุณพอลนะครับก็พูดถึงเรื่องของตัว Polen Capital นะครับว่าจริงๆแล้วเขาเป็นบริษัทจัดการกองทุนนะครับสัญชาติสหรัฐนะครับก่อตั้งตั้งแต่ปี1979นะครับแล้วก็ตอนนี้การถือครองนะครับหรือว่าผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพนักงานนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการ align interest นะครับหรือว่าต้องการที่จะการเติบโตนะครับของบริษัทเนี่ยก็จะเติบโตไปพร้อมกับคนที่เขาทำงานอยู่ด้วยนะครับก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็สำนักงานใหญ่นะครับของตัว Polen เองเนี่ยก็อยู่ในฟลอริดานะครับประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งปัจจุบันนะครับตัว Polen เองเนี่ยเขาก็มีการตั้งเป้าหมายนะครับในการที่จะบริหารจัดการกองทุนนะครับเพื่อผลตอบแทนที่ดีให้กับลูกค้าในระยะยาวนะครับโดยที่เขามี track record นะครับมานานกว่า30ปีนะครับแล้วก็สินทรัพย์ภายใต้การจัดการของ Polen เองเนี่ยอยู่ที่ $70,000 ล้านนะครับแล้วก็มีพนักงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารจัดการกองทุนเนี่ยอยู่ที่150คนนะครับซึ่งตัว Polen เองนะครับวิธีการกำหนดเป้าหมายในการลงทุนของเขาเนี่ยเขาต้องการที่จะให้เงินลงทุนของลูกค้าเองเนี่ยเมื่อเราใส่เงินเข้าไปเนี่ยก็อยากให้เติบโตนะครับในอีก2เท่านะครับในช่วงประมาณสัก5ปีข้างหน้านะครับก็เขาบอกว่าผลตอบแทนคาดหวังนะครับขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 15% ต่อปีนะครับก็คือเขาพยายามที่จะซื้อหุ้นนะครับที่มี earning growth หรือว่าการเติบโตของกำไรเนี่ยอยู่ประมาณสัก 15% ต่อปีเข้าพอร์ตนะครับแล้ว 15% ต่อปีนะครับถ้าเกิดมันทบต้นไป5ปีเนี่ยมันจะโตขึ้นมาอีก1เท่าตัวนะครับตอนนี้ Polen เองนะครับเขาก็มีลูกค้าที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับทุกมุมโลกนะครับแล้วก็เก่งนะครับในการคัดสรรหุ้นนะครับที่เรียกว่าแบบ high conviction นะครับก็คือเวลาเขาซื้อหุ้นเข้ามาในพอร์ตเนี่ยก็พยายามคัดเลือกหุ้นที่ดีที่สุดจริงๆเนี่ยอยู่มาสัก 20-30 บริษัทนะครับโดยที่เขาบอกว่าถ้าเราคัดมามากกว่านั้นนะครับหลายกองทุนเนี่ยซื้อหุ้นเข้ามาในพอร์ตอยู่ที่ 5-60 ตัว 70-80 ตัวเนี่ยเขาบอกว่าพวกหุ้นที่แบบว่าเขาไม่ได้มั่นใจมากแต่เขาต้องเอาเข้ามาในพอร์ตเนี่ยมันอาจจะทำให้พอร์ตโดยรวมของเขาเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงสูงขึ้นด้วยซ้ำนะครับคือถ้าเกิดเขามั่นใจหุ้นตัวไหนมากๆก็จะลงหุ้นตัวนั้นมากกว่าการที่จะถือหุ้นหลายๆตัวนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวคนเล่นเองครับในส่วนที่อาจจะต้องดูเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ฟังข้อมูลจากทั้งสองท่านเพิ่มเติมเนี่ยก็คือ
เรื่องของจุดแข็งนะครับของทาง Polen Capital นะครับรวมถึงเรื่องของcompetitive advantage หรือปรัชญาการลงทุนนะครับ Let's back to Paul นะครับ What is the key strength of the Polen Capital competitive advantage and the philosophy of the fund? Yeah, we firmly believe we have a number of competitive advantages that when combined provide a very powerful proposition to our clients. And we believe they are our independence of thinking, our employee ownership, our strong and distinctive culture aligned with an investment process that has been in operation for over 3 decades. And it's that combination that provides a winning investment strategy. We additionally believe actually that deeply looking after our employees provides the bedrock of those people being able to look after our clients. And we therefore commit a significant amount of resources dedicated to education, training and supporting our staff. Crystal clear about that. Thank you for your answer. Let me translate into Thai. ก็อย่างที่คุณพอนะครับได้บอกเราไปนะครับในส่วนของ Polen Capital เนี่ยจุดแข็งจริงของเขาเนี่ยก็คืออย่างที่ว่าเลยก็คือเรื่องของการคิดอย่างอิสระนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของคุณสมบัติหลักอันนึงเลยของนักลงทุนนะครับที่จะทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างที่จะดีหรือว่าแตกต่างกว่าชาวบ้านนะครับเนื่องจากว่าการคิดอิสระเนี่ยนะครับก็คือการที่จะไม่คิดตามฝูงชนนะครับหรือว่าแห่ตามในการลงทุนนะครับเพราะบางจังหวะเนี่ยก็อาจจะเจอการลงทุนที่ทำให้เกิดการเสียหายอย่างเป็นวงกว้างได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆก็คือการคัดสรรนี่แหละดู bottom up หุ้นนะครับในรายตัวเนี่ยนะครับซึ่งถ้าทำได้ดีนะครับก็จะทำผลตอบแทนนะครับแล้วก็คุมความเสี่ยงเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับรวมถึงอย่างที่พี่ไกแล้วก็คุณพอว่าเมื่อสักครู่นะครับก็คือเขามีเรื่องของการก่อตั้งนะครับแล้วก็ผลการดำเนินงานอะไรต่อเนื่องเนี่ยก็คือ30กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ track record ในแต่ละกองเขาก็ค่อนข้างดีนะครับรวมถึงเรื่องของการtraining staff นะครับแล้วก็เรื่องของความแข็งแกร่งในเรื่องพนักงานต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเชื่อว่านะครับทีมบริหารแล้วก็ทีมที่จะมาคัดสรรดูแลการลงทุนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งไปด้วยครับผมก็หลังจากที่เราเข้าใจนะครับเรื่องของปรัชญาการลงทุนนะครับของทางคนเล่นเองนะครับทีนี้เรามาเข้าสู่นะครับว่าจริงๆแล้วนโยบายของการเลือกหุ้นของเขาจริงๆเนี่ยเขาทำยังไงนะครับก็คือตัวพวกเรื่องของ investment process นะครับก็เดี๋ยวขอถามคำถามเขาเลยนะครับSimon, next question, can you talk about investment process of the fund and also the example of the stock that you used to buy in the past? Yeah, of course. If we look at our investment philosophy and our process, we have to start with a goal. We ask ourselves, what is our goal? And our goal, number one, is to preserve our clients' capital, and then it's to grow our clients' capital. And we think that the best way that we can do both of those is by investing in a portfolio of the most highly competitively advantaged companies worldwide. And these are companies that we believe will consistently be able to grow their earnings at around a mid-teens, 15% or so rate in aggregate within our portfolio. And we believe that above average earnings growth is what will drive portfolio returns over time. And we have a number of pillars to our investment philosophy, which you can see on the page in front of you there. 4 things really. First of all, we want to hold very concentrated portfolios. We only want the very best businesses in the world. And there aren't many of those businesses that make it through our screens and ultimately get into portfolios. These are the absolute best of the best. And we only want to hold the best. We own right now about 24, 25 companies. And second point is we want to hold these companies for the long term. These are winning businesses that are able to generate huge amounts of economic advantage through the ability to compound their earnings consistently over time. So we want a long holding period in our portfolio. Most of our names we hold for 5 years or more, and some for considerably longer. When we think about the risk side of the equation, the biggest risk for us is the permanent loss of our clients' capital. So again, this is our focus on quality because we believe that the highest quality businesses are inherently less risky than the average company or the market. And not only that, they have more stability, more predictability in those earnings that they're going to deliver. And then finally, we focus on outcomes.
And we firmly believe that over time, those high quality businesses will be recognized by the market, and that it is high quality fundamentals that will drive share prices, not the other way round. And that share prices will follow the path of companies that are delivering on those fundamentals. And these are the sorts of businesses that we want to own. Every single company in our portfolio has these incredibly high quality metrics. Thank you so much. This is a true value investor. Let me try to translate in Thai. คุณไซมอนนะครับก็กล่าวถึงนะครับว่าจริงๆแล้วปรัชญาการลงทุนของเขานะครับหรือว่า objective ของการลงทุนเนี่ยก็คือเขาพยายามที่จะพยายามสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับลูกค้านะครับในขณะเดียวกันก็คือไม่อยากให้ลูกค้าขาดทุนเงินลงทุนแบบจริงจังนะครับก็คือพยายาม preserve capital ของลูกค้าไว้นะครับซึ่งสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือ4อย่างนะครับอย่างแรกเนี่ยเขาพยายามเลือกหุ้นนะครับที่มีการเติบโตอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมนะครับอันที่2เนี่ยเวลาเขาถือครองเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการถือครองระยะยาวนะครับก็ระดับประมาณสัก5ปีขึ้นไปนะครับโดยที่เขามุ่งหวังนะครับว่าผลตอบแทนนะครับจากการลงทุนเนี่ยจะขึ้นเป็น2เท่านะครับแล้วก็คัดเลือกหุ้นนะครับที่มีการเติบโตระดับประมาณสัก 15% ต่อปีขึ้นไปอย่างที่3นะครับที่เขาทำเนี่ยก็คือพยายามเลือกหุ้นนะครับที่มีเรียกว่ามี quality ที่สูงนะครับหรือว่ามีคุณภาพดีนะครับโดยที่คุณภาพดีของเขาเนี่ยก็คือหุ้นที่อาจจะมีหนี้ที่ไม่ได้เยอะมากนะครับหนี้ต่ำนะครับแล้วก็มีเรื่องของความสามารถในการแข่งขันที่เยอะนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับอย่างพวกMicrosoft นะครับหรือว่าพวกAdidas ต่างๆเนี่ยก็คือคนก็ยังยึดติดแบรนด์พวกนี้ยังอยู่นะครับถึงแม้ว่าเศรษฐกิจนะครับอาจจะไม่ดีนะครับแต่หุ้นพวกนี้ก็ยังมีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับหุ้นกลุ่มอื่นๆนะครับที่เป็นหุ้นกลุ่ม cyclical นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเขาพยายามที่จะเรียกว่า concentrate portfolio นะครับพยายามจะเลือกหุ้นที่ดีที่สุดนะครับ 25-35 บริษัทเท่านั้นนะครับก็เขามองว่า 25-35 บริษัทเนี่ยเป็นหุ้นที่เรียกว่าเขาคัดสรรมาอย่างดีแล้วนะครับเมื่อเข้าพอร์ตลงทุนเนี่ยก็จะทำให้ผลตอบแทนโดยรวมของพอร์ตเนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะครับทีนี้คิดว่าคำถามต่อไปเขามีความน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นคีย์นะครับว่าจริงๆแล้วเขามีหลักการลงทุนยังไงนะครับที่ทำให้ประสบความสำเร็จนะครับก็อยากให้เขาเนี่ย specific นะครับเกี่ยวกับเรื่องของตัวปัจจัยนะครับที่ใช้ในการลงทุนจริงๆนะครับว่าเขามีแนวทางในการคัดเลือกหุ้นยังไงนะครับซึ่งนักลงทุนโดยรวมเนี่ยก็อาจจะไปปรับใช้นะครับในการลงทุนได้นะครับnext question I just would like you to add more about the investment process that you use like the guardrail and come up with the final portfolio. Simon, could you please elaborate on that? Yes, we have 5 non-negotiable guardrails, as we call them. These are qualities that need to be found in every single one of our portfolio companies. And these guardrails are first and foremost return on equities that are consistently high, 20% or above. We like to see companies that are generating high levels of free cash flow. As I mentioned before, we definitely do not like companies that have debt on their balance sheets. We like to see companies with low or no levels of debt on their balance sheets. We also like, as I mentioned earlier, companies that are able to maintain or gently grow their profit margins. And we like to see companies that are generating real organic revenue growth over time, not revenue growth that's delivered by accounting practices or borrowing or M&A activity. And this is our fundamental screen of the market, and this removes about 90% of the companies in the market. They simply don't meet these hurdles. We then will look at companies from a more qualitative perspective and remove companies that are overly cyclical or companies that might be considered a fad or a fashion and won't be able to survive and grow over multiple cycles. This leaves us with our core universe of about 150 names, and this is where we do about 90% of our work. We do very detailed, deep dive research into these businesses to get to know the companies, the management team, and the competitive landscape. And at this point, we will bring in a number of members of the team to work together in a collaborative basis to understand these companies. We discuss every company as a team, and we decide whether they are a potential investment.
From this pool of about 150 potential companies, we obviously have to think about valuation. And then once we've done that, the remaining companies are there for the two portfolio managers, Damon Ficklin and Jeff Mueller, to decide if they are right for the portfolio. It's their decision what goes into the portfolio and in what proportion. And that's really our investment process. It's a very straightforward process, but the discipline is applying our guardrails rigorously and never stepping outside them, and then being able to continually understand how our companies evolve, both in terms of internally what they're doing and externally the competitive environment. Thank you so much. This is very detailed, and actually our retail investor can can apply to their investment. Let me try to summarize in Thai. ก็คุณไซมอนนะครับก็พูดถึงเรื่องของตัว investment process นะครับโดยละเอียดของตัว Amundi Polen เลยนะครับก็จริงๆกว่าจะได้หุ้นที่ดีที่สุดนะครับ20ถึง30บริษัทนะครับมันผ่านการคัดกรองมาอย่างดีนะครับโดยที่สเต็ปแรกเนี่ยจากหุ้นทั่วโลกเนี่ย 3,000 กว่าตัวเนี่ยเหลือ350ตัวนะครับซึ่งสเต็ปนี้เขาทำอะไรบ้างนะครับก็คือเขาเรียกว่า apply guardrail นะครับตัว guardrail เนี่ยคืออะไรนะครับก็คือคล้ายๆกับรั้วนะครับที่จะพยายามคัดกรองนะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับบริษัทที่ดีที่สุดนะครับก็จะมีการคัดกรองเบื้องต้นนะครับเขาดูจากอะไรบ้างนะครับก็หลักๆเนี่ยเขาก็อยากได้บริษัทนะครับที่มีการเติบโตของกำไรที่ดีการเติบโตของรายได้ที่ดีการเติบโตของกระแสเงินสดที่ดีนะครับแล้วก็อัตรากำไรนะครับถ้าดูจาก ROE อยู่ระดับสูงนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีหนี้ต่ำนะครับซึ่งจาก3,000 บริษัทเนี่ยก็จะเหลือ350บริษัทหลังจากนั้นนะครับเขาพยายามจะสกัดกั้นนะครับหรือว่าพยายามคัดบริษัทที่เรียกว่าเหมือนฟุกที่จะผ่านกระแกงร่อนตรงนี้เข้ามานะครับโดยที่เขาพยายามที่เอาบริษัทที่คิดว่ามันเป็นการเติบโตแบบแฟชั่นนะครับหรือว่าการเติบโตแบบประเดี่ยวประดาวชั่วคราวนะครับออกไปนะครับก็ซึ่งจากตัว350บริษัทเนี่ยเขาจะคัดกรองนะครับให้เหลือประมาณ100บริษัทนะครับก็จะเป็นเหมือนลักษณะที่เอาพวกนักวิเคราะห์เนี่ยมาดูนะครับว่าบริษัทพวกเนี้ยมันจะสามารถสร้างกำไรในระยะยาวได้จริงๆหรือเปล่านะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับหลังจากที่เหลือ100ถึง150บริษัทแล้วอ่ะก็นักวิเคราะห์ของทางคนเล่นเองนะครับเขาก็จะเข้าไปวิสิตตัว company นะครับแล้วก็ทำ due diligence นะครับก็ศึกษาบทวิเคราะห์นะครับทำราคาเป้าหมายอย่างละเอียดนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะดูว่า valuation ของหุ้นเนี่ยมันน่าซื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจาก100ถึง150บริษัทก็จะเหลือประมาณสัก20ถึง30บริษัทนะครับซึ่งการที่เหลืออยู่ที่20ถึง30บริษัทเนี่ยก็ทางตัวผู้จัดการกองทุนนะครับทางเจฟนะครับแล้วก็มูเลอร์เนี่ยเขาก็จะมีการคัดกรองนะครับว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยที่จะเหมาะกับการลงทุนนะครับแล้วก็จัดสรรพอร์ตต่อไปครับครับอย่างที่พี่ไก่ได้พูดถึงเรื่องของ investment process นะครับหรือว่าไอกระบวนการคัดสรรการลงทุนเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเห็นภาพแล้วนะครับว่าสิ่งที่เขาเลือกมาอยู่ในพอร์ตโฟลิโอเนี่ยผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้างนะครับแต่ว่าถึงตรงนี้นะครับเราก็ไปดูไส้ในกันสักนิดนึงนะครับว่าสิ่งที่อยู่ในพอร์ตณปัจจุบันนะครับมีหน้าตาประมาณไหนนะครับแล้วก็ตอบสนองสิ่งที่สะท้อนความคิดจริงๆหรือเปล่านะครับโอเคก็ let's back to the growth spectrum. So Simon, could you please illustrate the example of the stock in investing inside the fund? Yes, one of the words I was able to understand there was when you said growth spectrum. That's in English there, and this is how we think about constructing a portfolio. So when the portfolio managers Jeff and Damon are picking companies for the portfolio, what we want to do is to have a balance of growth. Every one of our companies meets our guardrails. Every one of our companies is growing, but we want a balance. Some companies will be growing much more quickly. Other companies are more developed, more established, and they'll be growing a bit more slowly. And really, I think to pick on two companies, here you see the portfolio with the more faster growing companies on the right hand side and the slower growing companies or more steady companies on the left hand side. And these are generally more mature businesses. And I would pick on one company on the left hand side, which many people I doubt are very familiar with, Siemens Health and Ears. It was spun out of Siemens about 7 or 8 years ago.
and it provides medical scanning equipment, MRI scanners, so big ticket items. But it's a very successful business, and it's the best example or the dominant provider in that sphere. And Siemens has been able to grow its earnings roughly in the sort of 10 to 12% range on an annual basis consistently. So it's at the lower end of the scale, but it's a very safe, steady compounder. On the right-hand side of the scale there, I'd compare Siemens Healthineers with a company called Align Technology. Align is a much younger company. It makes the Invisalign series of invisible teeth straighteners. It's actually the largest 3D printer in the world. It prints 1 million invisible teeth straighteners every single day and ships them around the world to its customers. We believe that the market for invisible teeth straighteners is very large. It's new technology. It removes the need for old-fashioned metal braces, and it's very flexible. You can actually get fitted with these without going to a dentist, and you can do it all online. And we believe the long-term earnings growth prospects for Siemens are in the sort of for Align is in roughly sort of 25%. Per year level. So very different companies, very different business models, very different life cycles. But when you combine them together, we get a healthy mid-teens growth rate on aggregate in the portfolio. And that's what matters to us, what we're delivering in aggregate to our investors, to our clients. Okay, thank you, Simon. It has a good example for us. Let me translate into Thai. ก็ในส่วนของตัวอย่างนะครับอย่างที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าตัวอย่างพอร์ตโฟลิโอเนี่ยค่อนข้างจะมีความผสมผสานกันอยู่นะครับแล้วก็บาลานซ์นะครับระหว่างฝั่งที่เป็น resilience นะครับก็คือหุ้นที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนิดนึงมีเรื่องของผลประกอบการนะครับเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นชื่อที่เราคุ้นชินนะครับอย่างข้างบนเนี่ยก็จะมี Accenture Nestle นะครับก็เป็น big name เนี่ยที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับข้างล่างก็จะมี LVMH Starbucks Abbott พวกนี้นะครับรวมถึง Siemens นะครับตัว Healthineers ที่คุณไซมอนเพิ่งยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะครับเดี๋ยวเพิ่มดีเทลให้นะครับในขณะที่ทางฝั่ง growth นะครับเราก็จะเห็นว่ามีทางกลุ่มของtech ที่เป็นดิจิทัลนะครับแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางฝั่ง growth เนี่ยก็สามารถที่จะเติบโตได้มากกว่าแต่อาจจะมีเรื่องของขนาดนะครับแล้วก็ไซเคิลเนี่ยที่แตกต่างกันจากทางฝั่งซ้ายนะครับรวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นพอร์ตที่ค่อนข้างจะผสมผสานแล้วก็บาลานซ์ที่จะผ่านสภาวะตรงนี้ไปได้นะครับอย่างตัวอย่างที่คุณไซมอนยกเมื่อสักครู่เนี่ยทางฝั่งซ้ายสุดนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่ม Resilient ก็คือตัวSiemens นะครับ Healthineers นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์นะครับการเติบโตเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะครับแต่เน้นที่ความใหญ่นะครับโตปีหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่ประมาณปีละ 10-12% แต่ว่าอาจจะยังโตต่อเนื่องได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ได้กระทบนะครับแล้วก็ยังเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะได้ประโยชน์ในสถานการณ์ปัจจุบันอย่างกลุ่ม Healthcare เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่จะทำให้พอร์ตเนี่ยโตต่อเนื่องไปได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับสิ่งที่เขาเลือกมาผสมผสานนะครับในพอร์ตที่เราเห็นตอนนี้ก็คือเรื่องของ Align Technology นะครับก็จะเป็นเรื่องของอะไรตัวดัดฟันใช่ไหมที่เป็นตัวครอบฟันที่เป็นตัวใสๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยการดัดฟันแล้วก็เป็นลักษณะใสๆก็อาจจะเข้ากับบางคนนะครับที่จะถนัดกว่าที่จะเป็นพวกสีหรือเป็นเหล็กๆตรงนั้นใช่ไหมซึ่งไอลักษณะการครอบฟันตรงนี้หรือดัดฟันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างยังเติบโตอยู่ณปัจจุบันนะครับผมแล้วก็เรื่องของการเติบโตของตัวอะไรเทคโนโลยีเนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่จะโตปีนึงประมาณ 25% ได้เลยนะครับโดยรวมเนี่ยพอร์ตโฟลิโอของเขาเนี่ยก็เลือกที่จะนะครับผสมผสานเนี่ยการเติบโตเนี่ยอยู่ในหลักต้องเรียกว่ามิดทีนคำว่ามิดทีนก็คือประมาณ 10% กลางๆตัวเลขก็คือประมาณ 15% ต่อปีนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นพอร์ตโฟลิโอหรือว่าหุ้นที่สามารถจะโตอย่างต่อเนื่องไปได้ยาวๆปีละ 15% เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านไป5ปี10ปีเนี่ยก็ดับเบิลอัพหรือว่าขึ้นเป็น2เท่า3เท่าได้เลยนะครับกับการเติบโตระดับนี้แล้วก็สะท้อนกลับไปที่ราคาหุ้นนะครับผมน่าสนใจมากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดพอร์ตลงทุนนะครับระหว่างการบาลานซ์หุ้นที่มีการเติบโตดีแล้วก็การเติบโตต่ำนะครับแต่โดยรวมของพอร์ตก็เจเนเรตประมาณมิดทีนนะครับหรือว่า 15% ต่อปีทีนี้มาดูในส่วนถัดไปนะครับหลายคนก็บอกว่าอยากรู้นะครับว่าพอร์ตของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะลงทุนในกลุ่มเซกเตอร์ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวขอถามไซมอนทีนะครับไซมอน what is your sector allocation for the fund Sector allocation. Well, our sector allocation is really a factor of our bottom-up stock selection activity, and this is obviously driven very much by our investment process, those guardrails, and the sorts of companies we look for. And we tend to be focused, obviously, in higher growth areas, so more in some consumer names, consumer technology,
IT, healthcare, and so on, with many of the more cyclical names in perhaps the utilities sector, very low growth, industrials, materials, energy, not really finding a natural home in our portfolio. But this is entirely the result of our bottom-up stock selection decisions. As I mentioned almost at the outset, we don't make top-down decisions, so we're not making views on sectors or on countries or regions. And in a similar vein, where a company is domiciled isn't important to us. It's where is it generating its revenues? Does it have revenues in different currencies, different countries? And are we able to factor that into our long-term growth models for that particular portfolio? And I think the example I gave earlier of Alibaba and Tencent, clearly Chinese businesses impacted by some top-down issues within China, but for us it's all about the bottom up. How will this impact this company's ability to grow and continue to deliver earnings growth? ครับก็ทางโดยสรุปนะครับคุณไซมอนนะครับก็กล่าวถึงนะครับว่าจริงๆแล้วตัวคนเล่นเองนะครับเขาก็เน้นเรื่องของการทำ bottom up นะครับโดยที่ถ้าเราเห็นจากตัว investment process นะครับที่เขาจะมี criteria นะครับเรียกว่า guardrail เนี่ยมันจะมีการเป็นรั้วนะครับที่จะกั้นนะครับแล้วก็มีการสกรีนหุ้นนะครับเข้าพอร์ตลงทุนนะครับซึ่งเขาบอกว่าการที่เขาใช้เรื่องของกระแสเงินสดนะครับการเติบโตของกระแสเงินสดนะครับหรือว่าการเติบโตของรายได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาสามารถสกรีนหุ้นนะครับที่อยู่ในกลุ่มของพลังงานนะครับพวกกลุ่มของ energy นะครับกลุ่มของพวก material นะครับพวกวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มของ financial นะครับพวกกลุ่มของแบงก์เนี่ยออกไปนะครับเพราะว่ารายได้ของกลุ่มพวกนี้ของบริษัทพวกนี้จะมีรายได้ไม่สม่ำเสมอมากนะครับแล้วก็หุ้นส่วนใหญ่นะครับที่เขาลงทุนเนี่ยจากการทำ bottom up มาแล้วนะครับมันส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มของสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับหรือ consumer discretionary IT แล้วก็ healthcare เป็นหลักนะครับเพราะกลุ่มพวกนี้ในระยะยาวเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนหรือว่ากำไรนะครับให้กับผู้ถือหุ้นอย่างสม่ำเสมอนะครับมีโมเดลทาง business ต่างๆเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับก็เวลาสรุปนะครับเวลาเขาเลือกลงทุนนะครับเขาจะเน้นนะครับเรื่องของการทำ bottom up นะครับส่วนเรื่องของตัว sector breakdown ที่เราเห็นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผลพลอยได้นะครับจากการทำ bottom up ครับครับพี่ไก่แล้วก็แน่นอนนะครับสิ่งที่คู่กันกับ sector location ก็คือเรื่องของ country หรือว่า regional location นะครับไปถามคุณไซมอนสักนิดนึงนะครับว่าในการแบ่งนะครับในเรื่องของประเทศหรือว่าพื้นที่ในการลงทุนเนี่ยอาจจะเป็นยังไงบ้าง so Simon what about the regional allocation? Yeah, I think I touched upon that just now as well. I mean, it's very much the same as sector. We're not taking a top-down view on countries or regions prospects versus one another. And again, for us, it's not so much about where a company has its head office. It's where does it generate its revenues from? And we need to be able to factor that into our investment decisions. To give you an example, for comparison's sake, we convert all earnings back into US dollars. So if a company is earning revenues and money in a currency that's depreciating against the dollar, then it has to be sufficiently high enough to compensate for that depreciation. And we're certainly not making forecasts on various countries' GDPs or the prospects for their respective currencies. But we do like to have a broad distribution of revenue generation for our businesses. Okay, thank you for your answer. Let me translate into Thai. ก็อย่างที่คุณพอนะครับได้ตอบในตั้งแต่เรื่องของ sector location นะครับเช่นเดียวกันกับ regional location ก็คือทาง Polen Capital ก็ไม่ได้สนใจนะครับในแง่ของการกระจายนะครับในพื้นที่การลงทุนนะครับแต่ว่าเน้น bottom up นะครับเกี่ยวกับกิจการเป็นหลักนะครับซึ่งคีย์เวิร์ดจริงๆก็คือว่าถ้าเฟ้นหานะครับกิจการที่สามารถที่จะทำผลตอบแทนนะครับได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีลักษณะนะครับของรายได้เนี่ยที่มาจากทั่วโลกนะครับหรือว่าเป็นความ globally นะครับแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือสามารถที่จะรับเงินหรือว่ารายได้เนี่ยเป็นสกุลดอลลาร์สหรัฐนะครับก็สามารถที่จะลงทุนได้กระจายทั่วโลกอยู่แล้วเพราะว่าด้วยกองเนี่ยก็จะเป็นกอง global equity นะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือการรับเป็นดอลลาร์นะครับในปัจจุบันก็ถือว่าค่อนข้างได้ประโยชน์นะครับแล้วก็เลี่ยงในส่วนของค่าเงินนะครับที่เขาเรียกอะไรอ่อนค่านะครับเทียบกับดอลลาร์สหรัฐครับหลายๆคนอาจจะแซวกันนะว่าดอลลาร์สหรัฐเป็นแบงก์กงเต็กใช่ไหมแต่กงเต็กแบบแข็งค่าทุกวันเลยตอนนี้อย่างที่ทุกท่านทราบกันนะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างจะถูกต้องนะครับ
ก็คือเลือกกิจการที่ได้รายได้แบบระดับโลกแล้วก็เป็นสกุลดอลลาร์สหรัฐณปัจจุบันด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็เป็นคำตอบที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเกี่ยวกับทิศทางการเพียว bottom up นะครับผมชัดเจนมากๆครับน้องปั้นก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วตัวคนเล่นเองนะครับเขามีการถือครองหุ้นอะไรบ้างที่อยู่ในพอร์ตนะครับ10อันดับแรกนะครับเดี๋ยวก็ลองให้เขายกตัวอย่างนะครับว่าเขามีมุมมองไงกับหุ้นในพอร์ตของเขานะครับสัก 2-3 ตัวนะครับlet's turn to the next question Simon could you please show the latest top 10 holding and the portfolio characteristic and also could you please give us the key driver for some particular stock for example the Alphabet Adobe and Visa Yes, if you got the top 10 there, top 10 weightings, that's not a reflection of how much we like one company compared to another company. It's how do those companies all fit together within the portfolio. Where we have companies that have a slightly smaller market capitalization or free float on a daily basis, we may need to think about position sizing, but it's very much outcome driven. How do we think that these companies will be able to contribute to the overall growth and development of the portfolio, and that's reflected again in that growth spectrum that we showed you earlier. If you focus at the bottom, these are some of the key metrics for our portfolio, and you can see there that our businesses are in aggregate in a much healthier position than the average company or the benchmark. As we've said before, they have lower levels of debt, they have higher returns on capital, and they also have a more attractive long-term EPS, earnings per share growth potential. Our PE, what we're paying for these companies, is higher than the benchmark, but I think that is not a surprise because you have to say, what are you getting for what we're paying for it? And we're getting the best businesses there are in the world. These are stable businesses, well-managed businesses that are delivering profits, revenues, cash flows, and growth today. And we think that that's a price worth paying. And we think that especially so because these businesses have more stable growth, more stable revenues than the average company. And that enables us to deliver outperformance of the benchmark over longer term with a lower risk profile. When we focus on those companies that you mentioned, they're some of our larger holdings in the portfolio, and they're absolutely great businesses. Otherwise, they wouldn't find a home in our portfolio. Alphabet is frankly a remarkable business. We've never seen anything like this before in the history of humans. And Alphabet has done a great job in diversifying its business model away from simply Google that many of us know and probably use on a daily basis. And they've got lots of complementary businesses in there. If you look at Google's recent Q1 reporting, they posted revenues of $75 billion. And interestingly, the growth for this, it was a 33% year-on-year growth. The growth is coming across a range of these businesses, advertising on Google Search, Google Cloud, YouTube adverts, and also in what they call Google Other, which is now increasing sales of their hardware, Pixel handsets, and also the acquisition of Fitbit. So lots of things going on at Alphabet. It's a great business, but we need a lot of hard work to keep on top of how that company is developing, but a fabulous business and not, in our opinion, trading on an especially high multiple for what you're getting. When we look at Visa and MasterCard, they're very long-term holdings for us across our large cap portfolios at Polen Capital, and they are great businesses, simply put. They are one of the few examples of a true sort of global duopoly, and between them they have, outside of China, about 90% of the market for card payments, and the competitors are all in obviously single digits, nowhere near as close. Both companies have over 50 years of developing networks and relationships. They have very low marginal cost of acquiring new customers. And despite that 50-year runway they've had, we believe there is still a very large marketplace for them to expand into. The market, or the trend to use less cash, fewer checks, and more payments online is a very, very powerful tailwind for those businesses.
Both companies as well are spending significant sums on trying to bring more people into the global payments network to make them able to access that network and be able to participate in the online revolution, the ability to be able to use cards rather than cash there. So both great businesses. Why do we hold both of them? Because they complement each other very nicely. Visa has majority of its business, 2/3 of its business in the US. MasterCard is the other way round. 1/3 of its business is in the US. So globally, they capture very much the large part of that market and super businesses. And clearly, with a very, very powerful headwinds for online processing of payments. Interesting. Let me try to summarize in Thai. อันนี้ก็จะเป็นคุณไซมอนนะครับก็โชว์เรื่องของตัว Top 10 Holding ให้เราเห็นกันนะครับโดยที่ถ้าเราดูจากน้ำหนักนะครับของการลงทุนในหุ้นแต่ละตัวตรงเนี้ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมาจากเรื่องของตัวการทำ bottom up เพียวๆนะครับก็คือเขาจะไม่ได้ไปดู benchmark นะครับหรือว่าตัวดัชนีชี้วัดเขาว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยในดัชนีชี้วัดเนี่ยมีการถือครองในน้ำหนักเท่าไหร่นะครับก็ตัวน้ำหนักตรงเนี้ยถูกกำหนดมานะครับว่าถ้าเกิดเขาเห็นเรื่องของโอกาสนะครับเรื่องของ opportunity นะครับเรื่องของการเติบโตของบริษัทพวกนี้อยู่ระดับที่สูงนะครับในขณะที่ valuation ต่ำเนี่ยก็จะพร้อมนะครับที่จะลงทุนนะครับแล้วก็ให้น้ำหนักอยู่ในระดับที่เยอะนะครับทีนี้ก็มาดูเรื่องของต่อไปนะครับเขาพูดถึงเรื่องของ portfolio characteristic นะครับก็เขาบอกว่าตอนนี้พอร์ตนะครับการลงทุนนะครับมีอัตราการเติบโตนะครับในช่วงประมาณสัก 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยอยู่ที่ 14.7% ก็คือตัว earning growth นะครับหรือว่าการเติบโตของกำไรนะครับที่เรา projection ไปนะครับซึ่งสูงกว่าตัวดัชนีชี้วัดหรือว่าหุ้นโลกนะครับก็คือตัวอยู่ที่ 12.1% นะครับซึ่งการที่มันสูงกว่าแบบเนี้ยแล้วมันก็เลยทำให้บริษัทราคาของบริษัทที่เขาซื้อเข้ามาเนี่ยราคาจะค่อนข้างแพงกว่านะครับก็จะเห็นจากตัว PE เนี่ยอยู่ที่ 23.6 นะครับในขณะที่ตัวbenchmark เนี่ยอยู่ที่ 15.3 นะครับก็จะเห็นนะครับว่าหุ้นมีการเติบโตที่ดีกว่านะครับก็จะมีมูลค่าที่แพงกว่านะครับแต่ทีนี้เขาบอกว่ามูลค่าที่แพงกว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันมีผลมาจากเรื่องของ quality ด้วยนะครับเพราะว่าหุ้นที่เขาซื้อเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีหนี้ค่อนข้างต่ำนะครับถ้าเราเห็นตัวมาตรวัดของหนี้นะครับที่วัดจากตัว net debt to free cash flow เนี่ยก็จะเห็นว่ากองทุนเนี้ยจะมีหนี้ต่ำกว่านะครับโดยรวมบริษัทที่อยู่ในนั้นมีหนี้ต่ำกว่าตัว MSCI World นะครับทีนี้เขาก็ยกตัวอย่างนะครับหุ้น2ตัวนะครับที่อยู่ในพอร์ตนะครับก็คืออันดับ1กับอันดับ3อันดับแรกนะครับก็คือตัว Alphabet หลายคนนะครับก็เห็นว่า Alphabet เป็นแค่เหมือน Google Search ธรรมดาหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาบอกว่าที่จริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่า Alphabet เองเนี่ยมีธุรกิจที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับก็มีทั้งตัว Search Engine นะครับ YouTube นะครับรวมไปถึงธุรกิจอื่นๆนะครับเช่นพวกการขายอุปกรณ์พวกฮาร์ดแวร์พวก Fitbit นะครับรวมไปถึง Google Cloud ด้วยนะครับแล้วเขาบอกว่าในช่วง Q1 ที่ผ่านมาเนี่ยรายได้นะครับของตัว Googleตัว Alphabet เองเนี่ยอยู่ที่ 70,000 ล้านเหรียญนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆหรือว่าโตประมาณสัก 33% ต่อปีโดยที่การเติบโตเนี้ยมาจากในทุกกลุ่มธุรกิจเลยนะครับทุกธุรกิจเนี่ยมีการโตที่ดีมากๆนะครับแล้วเขาบอกว่าAlphabet เนี่ยเขามองว่ามันเป็นเหมือนตัวที่เขาค่อนข้างมั่นใจที่สุดนะครับในพอร์ตโฟลิโอก็จะเห็นว่าสัดส่วนในการถือครองของเขาเนี่ยอยู่ประมาณสัก 8% นะครับเขาบอกว่าเป็นบริษัทที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงนะครับแล้วก็ตอนนี้ valuation ต่างๆเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับตัวที่2นะครับที่เขาแนะนำอันนี้เขาแพ็คเป็นคู่มาเลยนะครับก็คือตัว Visa กับ Mastercard นะครับโดยที่เขาบอกว่า Visa เนี่ย market share นะครับอยู่ประมาณสัก 60% ในขณะที่ Mastercard เนี่ยอยู่ที่ 30% นะครับเขาบอกว่า2ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็น duopoly นะครับหรือว่าครอง market share นะครับในส่วนของตัวการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตเนี่ยของทั่วโลกเลยนะครับก็ตอนนี้ตัวบริษัท2ตัวเนี้ยเขามองว่าน่าจะได้รับประโยชน์นะครับจากการที่คนที่ใช้งานนะครับหรือว่าพวกกลุ่มผู้บริโภคต่างๆเนี่ยเริ่มเปลี่ยนนะครับจากเดิมเนี่ยใช้เรื่องของเงินสดนะครับหรือว่าเรื่องเช็คนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่เรื่องของการใช้บัตรเครดิตที่มากขึ้นนะครับรวมไปถึงตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีหลายคนนะครับที่อาจจะยังไม่มีบัญชีธนาคารนะครับก็ทาง Visa และ Mastercard เนี่ยก็มีแผนที่จะเข้าไปสร้างตลาดเพิ่มเติมนะครับในคนกลุ่มพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ยังมองนะครับว่าทั้ง Visa กับ Mastercard เนี่ยก็ยังสามารถโตได้นะครับระดับประมาณสัก 15-20% นะครับแล้วก็จะเป็นเรียกว่า duopoly นะครับก็จะครอง market share ส่วนใหญ่ในตลาด
นะครับเรื่องของตัวการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตได้ครับครับผมอย่างที่คุณไซมอนบอกแล้วก็พี่กายสรุปนะครับค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับส่วนที่จะเสริมอีกนิดนึงนะครับลองให้ทุกท่านลองดูในส่วนของ ROE นะครับหรือว่า Return on Equity หรือว่าCapital นะครับในส่วนของช่องหลังสุดนะจะเห็นว่าROE หรือว่า ROIC ตรงนี้เนี่ยถึงระดับ 20% เนี่ยก็ค่อนข้างจะดีนะครับถ้าประกอบกับในส่วนของหนี้ที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจการเนี่ยที่ค่อนข้างมีคุณภาพเพราะว่าไอ้ตัวนี้จะเป็น Key Metrics นะครับที่นักลงทุนนะครับชั้นนำหลายๆคนเนี่ยเอาไว้กรองหุ้นเหมือนกันนะครับก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับเสริมเติมนะครับผมในส่วนของคำถามต่อไปนะครับลองดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่า activity เนี่ยในช่วง1ปีที่ผ่านมาของตัวกอง Amundi Polen ตัวนี้เนี่ยมีการปรับอะไรไปบ้างแล้วก็มีหน้าตาว่าจุดแข็งจุดอ่อนอะไรยังไงนะครับ so back to Simon could you please show the portfolio activities over the latest 1 year period and how about the portfolio turnover Yes, yeah, absolutely. Very happy to. What I would say in terms of turnover, I mentioned this earlier. We're long-term backers of companies and businesses rather than traders of share certificates, and we want those companies to thrive and be successful over the long term. So our turnover is actually quite low in the portfolio. There has been a bit of a higher turnover in terms of volume. And I think a lot of that's been driven by COVID. I mentioned that earlier, where we rotated some capital out of companies that did very well over COVID into companies that perhaps had a bit of a pullback. And then as we entered 2022, we saw a reversal of that, and there's been some big share price movements that we're able to take advantage of there. What I would say in terms of trading activity, the dominant reason for us to make a complete sell of a business is on a valuation basis. And you can see in towards the left-hand side, in Q3 of 2021, we exited Estée Lauder cosmetics company, which is probably quite familiar to many people, and we exited Zoetis, which is a US pharmaceutical company for animals, both domestic pets and for agricultural livestock, and that was simply on valuation grounds. We've also got Tencent and Alibaba that we spoke about there within the portfolio, and it's very clear. I think we've explained that many times why we decided to sell those positions. So really, it's mainly driven by valuation, and then we need to look at has anything changed within the fundamentals? Has the competitive landscape changed? Has a new person, a new company come along doing something better or cheaper? Have those guardrails started to be compromised, or maybe have we started to lose a little bit of comfort with the management team to execute? And if you look on the right-hand side, the other complete sell we've had recently is PayPal. And we just started to have a few question marks over the management team's ability to deliver at a level that would keep those earnings and cash flows where we wanted them to be. So we exited that position. Thank you, Simon, for your answer. Let me translate into Thai. ก็อย่างที่คุณไซมอนนะครับเล่าให้เราฟังนะครับในส่วนของ activity เนี่ยนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับในหลายๆส่วนอยู่นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็พยายามที่จะรักษานะครับในส่วนของกิจการหรือว่า business ที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องตามที่เล่ามาตลอดเกือบทั้งไลฟ์นี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของlong term นะครับ growth เนี่ยก็เล็งไว้ในผลประกอบการก็คือจะอยู่ใน range นะครับประมาณ 20-25% นะครับโดยที่จะหาประโยชน์นะครับจากหุ้นที่มีราคาตกลงมาแรงนะครับแล้วก็มีการทริมในส่วนที่กำไรนะครับหรือว่าเข้าซื้อในส่วนที่หุ้นที่ตกลงไปแรงนะครับแต่ว่าโดยกิจกรรมโดย activity นะครับที่มีการปรับค่อนข้างเยอะเนี่ยก็คือในส่วนของสิ่งที่เขียนว่า completely sell นะครับซึ่งในตัว complete sell เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าในส่วนของ Q3 เนี่ยทำไปค่อนข้างเยอะนะครับตัวอย่างที่เขายกมาก็จะเป็นตัว Estée Lauder นะครับ Tencent Alibaba นะครับอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับแล้วก็จะมีตัว Zoetis นะครับก็จะเป็นเรื่องของpharmaceutical นะครับแล้วก็เรื่องของอาหารสัตว์นะครับในขณะเดียวกันถ้าขยับมานะครับก็จะมีส่วนที่มีการ trim position เช่นกันสำหรับตัวที่อาจจะยังแข็งแกร่งนะครับแต่ว่ามีการขึ้นมาเยอะนะครับอย่างตัวของAccenture แล้วก็ Microsoft นะครับในขณะเดียวกันก็จะมีnew buy บางส่วนด้วยซึ่งทางQ1 เองก็มีการเข้าซื้อตัว Netflix ไปนะครับซึ่งจริงๆก็เราจะเห็นว่า Netflix เนี่ยมีการตกลงอย่างแรงนะครับแต่ว่าถ้ามองดูจริงๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ attractive value อยู่ที่มีความแข็งแกร่งเนื่องจากว่า subscription ถึงแม้ว่าจะมีการโตน้อยลงนะครับหรือว่าไม่โตเนี่ยแต่ว่าจริงๆโดยภาพรวมก็ยังมีผู้ใช้งานที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม
นี้หลายคนก็สงสัยนะครับว่าตัว performance ของกองทุนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องในช่วงของตลาดไม่ดีนะครับ downturn period นะครับในช่วงของโควิดนะครับหรือว่าในช่วงเนี้ยผลการดำเนินงานของกองทุนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ขอถามทางคุณไซมอนอีกทีนะครับSimon, next question. What is the latest fund performance and how does it perform in the downturn period? Yeah, clearly we have been in a bit of a downturn right now, and historically Poland capital portfolios have performed very strongly in downturns, and that's because of that quality within the businesses that is recognized by the markets. We have to be very honest and say that right now those quality metrics and those sort of guardrails that we've spoken about have not really been rewarded by the markets, but we're talking about a very short time period. And I think as you start to look over slightly longer time periods, it's very clear that the market participants in aggregate can't ignore the fact that these are businesses that are posting earnings growth, they're posting high levels of free cash flow, they're posting growing revenues, they're growing their profits, and that the share price will catch up with the fundamentals over time. So we've been in the short time period, but over the longer term, we know that those metrics will be rewarded. And at Poland Capital, we've been managing quality portfolios with a growth bias for over 33 years, and we know that that is in our minds the best way to deliver consistent long-term outperformance of the benchmark. So we believe that we are able to participate on the upside, but also offer strong protection when markets do start to fall. And that's our long-term fundamental belief because of the sorts of companies that we do invest in. Okay. Thank you so much. Let me try to translate in Thai. ก็คุณไซมอนนะครับก็ยอมรับเลยนะครับว่าช่วงที่เกิดเฮดวินต่างๆเนี่ยหรือว่าช่วงภาวะแบบเนี้ยก็จะทำให้โดยรวมเนี่ยกองทุนเนี่ยก็จะ underperform นะครับตลาดนะครับแต่เขามองว่าการที่แบบว่าผลตอบแทนที่มันลดลงตอนเนี้ยเขามองว่ามันน่าจะ underperform ในระยะสั้นนะครับแต่เขามองในส่วนของตัว long term นะครับเพราะว่าการที่เขาถือหุ้นนะครับที่เป็นสไตล์เรื่องของ quality นะครับต่างๆเนี่ยหรือว่ามีการเติบโตดีเนี่ยในระยะยาวเนี่ยก็สามารถกลับมานะครับได้ดีนะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยเขาเชื่อเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับยิ่งถ้าสมมุติถ้าเราเลือกหุ้นได้ดีนะครับมีปัจจัยพื้นฐานที่ดีนะครับสุดท้ายแล้วคนที่ขายออกไปนะครับเขาก็จะเห็นค่านะครับของหุ้นตัวนั้นๆแล้วก็กลับมาลงทุนต่อนะครับก็มองว่าระยะยาวเนี่ยพวกราคาของหุ้นเนี่ยก็จะสะท้อนเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับก็คือ underperform ระยะสั้นเพื่อ outperform ในระยะยาวนะครับก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าในช่วง33ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อยากให้เห็นภาพชาร์ตนี้นิดนึงนะครับอันนี้เสริมคุณไซมอนนิดนึงนะครับว่าในช่วงที่ตลาดที่เกิดอัพไซด์นะครับหรือว่าในช่วงที่ตลาดเป็นบวกเนี่ยกองทุนเนี้ยโดยเฉลี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็สร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าตลาดนะครับอย่างเช่นเวลาตลาดขึ้น 1% เนี่ยกองทุนเนี้ยโดยเฉลี่ยเนี่ยจะขึ้น 1.1% นะครับก็คือตลาดขึ้นเนี่ยตัวนี้จะขึ้นมากกว่านะครับแล้วก็ในช่วงตลาดลงนะครับ1% นะครับกองทุนนี้จะลงประมาณสัก 0.9% นะครับก็คือลงน้อยกว่าตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการบริหารจัดการนะครับการลงทุนนะครับการที่เลือกหุ้นที่มี quality นะครับดีเนี่ยก็สามารถทนทานนะครับในช่วงที่สภาวะตลาดเนี่ยมีความผันผวนนะครับเพราะว่าลองนึกภาพว่าหุ้นส่วนใหญ่ที่เขาถือเนี่ยไม่มีหนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาดอกเบี้ยขึ้นนะครับก็บริษัทพวกนี้รายได้เนี่ยก็จะไม่ได้แบบถูกกระทบมากนะครับประมาณนี้ครับผม Welcome back, Paul. And for the last question from me to you, could you please summarize for the fund and the situation and the timing to invest? Of course, and I do apologize for dropping off. So, really, we are long-term holders of a portfolio of only the most competitively positioned companies around the world. We are always fully invested in equities and never really attempt to time markets. So we believe that any point in time is a good entry point into the strategy. However, given what we've seen in the markets recently, the pullback in the rates of return you can get sometimes, but now we really do feel that an entry point to buy such a portfolio of these quality business could be very, very attractive. Really what we're doing is, given the underlying companies that we're buying, the very strong fundamentals
and the ability of these companies to grow earnings over multiple quarters and years, regardless of any prevailing economic environment, means that we think now is a very interesting time to invest. Thank you for your answer that we appreciate with that อย่างที่คุณพอบอกนะครับผมก็คือในแง่ของการลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ควรนะครับไปกะเกณฑ์เรื่องของ timing นะครับแล้วก็เราควรจะstay invest อยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยถ้าเราคัดสรรนะครับหุ้นแบบ bottom up นะครับก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้หุ้นที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ความเสี่ยงต่ำเช่นกันนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหลักการที่ค่อนข้างจะสำคัญแล้วก็ value investor นะครับใหญ่ๆหลายๆท่านก็ใช้หลักการนี้นะครับในการดำเนินการลงทุนมาต่อเนื่องนะครับซึ่งหลักการของทาง Polen Capital เนี่ยก็ถือว่าสอดคล้องนะครับกับหลักการของ value investing ค่อนข้างดีเลยนะครับผมอยากให้พี่ไก่นะครับช่วยลองสรุปสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าทำไมจะต้องเป็นกองทุนนี้นะครับแล้วก็กองทุนAmundi Polen ตัวนี้เนี่ยนะครับมีความน่าสนใจยังไงครับพี่ไก่ครับได้เลยฮะก็ขอสรุปนะครับ4S นะครับหรือว่า 4S นะครับก็สิ่งที่พูดไปอันนี้ทั้งหมดนะครับก็สรุปได้เป็น 4S ตามนี้นะครับก็ S ที่1นะครับก็คือตัว strong investment process นะครับก็คือทางตัวPolenเองนะครับเขาก็จะมีนโยบายนะครับในการคัดเลือกหุ้นนะครับที่เรียกว่า guard rail นะครับโดยที่หุ้นที่เขาคัดเลือกเข้ามาเนี่ยก็จะมีการเติบโตของรายได้กำไรกระแสเงินสดนะครับอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ต้องเป็นบริษัทที่สามารถแข่งขันนะครับกับบริษัทอื่นๆได้ดีนะครับแล้วก็มีหนี้ต่ำนะครับ S ตัวที่2นะครับก็คือ superior company นะครับก็จะเห็นนะครับว่าบริษัทที่เขาคัดเข้ามาเนี่ยมีรายได้จากทุกมุมโลกเลยนะครับก็ไม่ว่ารัสเซียยูเครนจะทะเลาะกันนะครับก็ที่เขาบอกก็ถือวีซ่ามาสเตอร์การ์ดนะครับมี exposure to Russia Ukraine แค่ 5% เท่านั้นนะครับคือถือว่าน้อยมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นบริษัทที่ทุกคนนึกถึงตลอดนะครับอย่างตัว Microsoft เนี่ยทุกคนก็ต้องใช้ Windows ใช่ไหมครับ Adobe เนี่ยคนที่เก่งเรื่องของกราฟิกเนี่ยก็ต้องใช้โปรแกรมพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่ถือครองหุ้นพวกนี้ก็จะทำให้บริษัทพวกนี้จะมีรายได้แบบ recurring income เนี่ยเข้าบริษัทอยู่เรื่อยๆนะครับจริงๆอย่าง Adobe เองเนี่ยลูกค้าที่เขาใช้ Adobe ประจำเนี่ยก็มีรายได้เข้ามาอยู่ประมาณสัก 90% ของรายได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเหมือนกับเปิดพวกอสังหาริมทรัพย์แล้วก็มีค่าเช่าตลอดเวลาก็ได้ครับก็ถือว่ามีความสามารถในการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับ S ตัวที่3นะครับก็คือ strong discipline นะครับก็จะเห็นว่าทีมผู้จัดการลงทุนนะครับก็เน้นเรื่องของการถือครองระยะยาวนะครับ5ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็วิธีการเข้าลงทุนเนี่ยเขาก็จะมีการซื้อด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วก็ขายด้วยปัจจัยพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ตลาดตกมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบตกใจอะไรนะครับเพราะเขามองว่าพวกนี้เป็น noise นะครับแล้วเขามองว่าเป็นโอกาสในการเข้าลงทุนเพิ่มเติมด้วยซ้ำนะครับโดยที่บริษัทที่จะเข้าลงทุนนะครับของเขาเนี่ยอยู่ประมาณสัก 20-35 บริษัทจะคัดเลือกบริษัทที่ดีที่สุดจริงๆนะครับเข้าพอร์ตนะครับที่เหลือเนี่ยไม่เอาเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ superb track record นะครับก็ได้รับรางวัล Morningstar 4 ดาวนะครับแล้วก็ผลการดำเนินงานนะครับช่วง5ปีที่ผ่านมานะครับก็สร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มเหนือดัชนีชี้วัดได้ประมาณสัก 3% ต่อปีนะครับโดยที่เขาสามารถคุมความเสี่ยงในช่วงตลาดขาลงได้นะครับเพราะว่าตัว downside capture เนี่ยอยู่ประมาณสัก 90% นะครับหมายความว่าเวลาตลาดลง 1% เนี่ยกองทุนเนี้ยก็จะลงน้อยกว่าตลาดนะครับก็ลงเพียงประมาณสัก 0.9 นะครับอันนี้พูดถึงภาพเฉลี่ยในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ผลตอบแทนในอดีตนะครับก็ไม่ได้สะท้อนผลการดำเนินงานในอนาคตนะครับก็เพราะฉะนั้นนะครับก็อยากให้นักลงทุนทุกท่านนะครับก็ศึกษาข้อมูลนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งครับนะครับก็ถ้าชอบนะครับในส่วนของ global equity นะครับแล้วก็กองในลักษณะ bottom up อย่างนี้นะครับก็ฝากกองตัว TMB-ES-GCG T-ES-GCG ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวทางฝั่งธนาคารก็จะมีส่วนของ RMF อยู่ด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับถือว่าได้รับความรู้นะครับอัดแน่นกันไปเลยเต็มๆนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับไปทบทวนนะครับเนื่องจากว่ามีเกร็ดในการลงทุนเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทาง Amundi นะครับ Distributor ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ Polen Capital นะครับ Thank you Paul Williams and Simon Gregory to join live session to us and hope you will join us for the next time นะครับครับผมก็นะครับวันนี้ก็ถือว่าปิดรายการกันไปเลยแล้วกันนะครับก็ยาวสักนิดนึงนะครับไปดูย้อนกันได้นะครับผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับดูนะครับในส่วนของสินทรัพย์นะครับแล้วก็การลงทุนตัวนี้นะครับไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เช่นเคย
ฝากนะครับกองทุนนะครับจากทาง TMBAM Eastspring นะครับ Financial Fund Eastspring นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามรายการของเราด้วยนะครับวันนี้ถ้ายังไงไปก่อนนะครับหลับฝันดีสวัสดีครับผม